สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเอาเมนูคลีนแบบง่ายๆกันเลยนะคะก็คือราบไข่ต้มคลีนนะคะช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีมากๆค่ะก่อนไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้มกันก่อนนะคะก็จับเวลาไปนะคะที่ประมาณ8นาทีนะคะเดี๋ยวไปตามกันค่ะต้มไข่ไปนะคะประมาณ8นาทีค่ะเราก็มาเตรียมในส่วนของใบผักชีฝรั่งนะคะซึ่งอันนี้แอดมินเอามาจากกระถางหน้าบ้านนะก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรมากมายนะคะเพราะที่บ้านจะปลูกผักนะคะปลอดสารพิษทานเองอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะหั่นตัดไข่เสร็จนะคะเราก็มาวางกันจะเห็นว่านะไข่นะคะจะตอนแรกเราจะใช้สารแทนความหวานหรืออีลิทิคอนนะคะน้ำปลาค่ะตามด้วยน้ำมะนาวนะคะแล้วก็คนนะคะให้สารแทนความหวานละลายค่ะพยายามให้ละลายให้หมดนะคะเพราะไม่งั้นมันจะไม่คงแข็งนะคนตรงนี้ละลายก่อนป่นค่ะคนทุกอย่างให้ละลายนะคะชิมรสตามชอบค่ะตามด้วยนะคะไก่ที่เราลวนไว้เรียบร้อยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะที่เราลวนไว้นะคะลงไปแล้วก็คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันนะคะแล้วก็สามารถเพิ่มได้นะคะแล้วก็ใส่หอมค่ะเข้ากันนะคะเดี๋ยวเราไปราดกันค่ะเราจะตักราดกันเลยนะคะคือมันเป็นเรื่องง่ายๆมากนะคะก็คือทำง่ายนะคะแต่อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับคนทานคลีนหรือคีโตนะคะสำหรับคนทานคีโตนะคะให้ปรับเปลี่ยนข้าวคั่วนะคะเป็นในส่วนของอัลมอนด์บดนะคะซึ่งคราวหน้าก็จะมาแชร์สูตรคีโตกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ